ขอฉันอยู่คนเดียวก่อนเธอเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเจอปล่อยว่าฉันต้องปล่อยให้เธอเดินไปในทางของเธอที่ทำให้เธอมันไม่ดีพอเธอไม่ต้องรีรอเธอก็แค่ไปตามทางเธอถึงจะรักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่เข้าใจก็ปล่อยเธอนั้นเลือกทางเดินบางความฝันของเธอมันคงจะดีกว่าไปก่อนที่ฉันนั้นจะกลายเป็นปีศาจอย่าจมกับฉันเลยอนาคตจะดีกว่าเพราะฉะนั้นอย่าหันกลับมาทางที่ดีต้องแยกทางฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอเลือกที่จะไปเธอทำให้ฉันไม่มีหัวใจหลังจากนี้เธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอตัวดีกว่าถ้าเธอไม่รักไม่ต้องลีลารักเหลือเกินแต่เธอต้องไปทางของเธอตัดสินใจโอเคทางของใครทางของมันทางของเราพอแค่นี้ดีกว่าเธอยิ่งฝืนเท่าไรเธอยิ่งฝืนเท่าไรจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมเธอน่าทิ้งฉันไว้ดีกว่าทิ้งฉันไว้ดีกว่าไม่อยากให้เธอลำบากเลยที่ทำให้เธอมันไม่ดีพอเธอไม่ต้องรีรอเธอก็แค่ไปตามทางเธอถึงจะรักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่เข้าใจก็ปล่อยเธอนั้นเลือกทางเดินบางความฝันของเธอมันคงจะดีกว่าไปก่อนที่ฉันนั้นจะกลายเป็นปีศาจอย่าจมกับฉันเลยอนาคตจะดีกว่าเพราะฉะนั้นอย่าหันกลับมาทางที่ดีต้องแยกทางฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอเลือกที่จะไปเธอทำให้ฉันไม่มีหัวใจหลังจากนี้เธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธออยากให้เธออยู่ตรงนี้นานๆได้หรือเปล่าให้กอดแขนกอดขาทำอะไรฉันยอมเธอได้เลยไม่ไปได้ไหมเธออยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่าฉันขอร้องเธออีกครั้งจูบฉันอีกครั้งได้ไหมเธอใช่ผมมันโง่ที่ไม่รู้จักจำความรู้สึกนะไว้คุณไม่ใช่การปักช้ำไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแต่คุณดันตัดมันคำพูดคุณยิงมาเหมือนลูกปืนหักลำผมต้องส่งกระต่ายให้ไปคืนกับจันและผมต้องยืนกับวันที่ไม่มีคุณพวกคุณไปยืนกับมันตะโกนดังๆว่าสำนึกใจยังฝังลึกพื้นที่เธอให้ฉันยึดท่าเป็นเรื่องเธอฉันฮึบหมายถึงเล่าข้างหน้าที่ฉันกึบแค่อยากให้เธอมาคอยผลักและผมได้ฝังที่เธอเอาไว้มันอยู่บนน้ำมึกของรอยนี้มีคุณที่กอดผมว่ามันอาจจะดีเป็นคืนที่เราร่วมร่ายร้องเพลงรักของอัศนีและผู้คนลายล้อมลุมเราเต็มปัตตภีผมขอเป็นอัศวินขี่ม้าขาวไปตัดสลิงให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณไม่อาจจะชินโอเคเดี๋ยวผมเล่าให้คือผมอยากแนบชิดหรือว่าเอาตรงๆคือเข้าใกล้ละคุณงามที่สุดไม่มีหญิงใดเทียบเท่าอยากจะชีวิตคุณเข้าไว้ชราหากไม่สบายแล้วใครจะเข้าใครนานได้หรือเปล่าให้กอดแขนกอดขาทำอะไรฉันยอมเธอได้เลยไม่ไปได้ไหมเธออยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่าฉันขอร้องเธออีกครั้งจูบกับฉันอีกครั้งได้ไหมเธออยากกลับไปอยู่อีกครั้งอยากไปจูบอีกครั้งภาพมีความสุขมันผูกติดฉันอยาก
ลบแค่ไหนแม่งก็วนลูปอีกครั้งแม่รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ลังทุกอย่างแม่งเป็นความผิดฉันแต่ว่าผมยอมรับความผิดแล้วพี่ควรให้อภัยผมสิครับผิดพักกี่ครั้งแล้วใจจะชาไม่รู้ว่าวันนี้มันจะมาบอกลาฉันวันอังคารนั่งเช็ดน้ำตาอยู่ตรงที่ชานชาลาจนเพื่อนมันบอกว่าเรื่องที่นี่แม่งธรรมดามึงไม่ต้องพยายามถ้าคนมีใจสักพักก็คงจะมาพบ